เสียงแตกในกัมพูชาทหารเฉลยถูกยกเป็นฮีโร่แต่แนวหน้ากลับไร้การดูแลเดือดในกัมพูชาอดีตฝ่ายค้านแฉฮุนมาเนะหยิบปมปล่อยทหาร18นายปั่นกระแสชาตินิยมกลบข้อกรหาเสียดินแดนเอื้อประโยชน์รัฐบาลตัวเองชาวกัมพูชาบางส่วนตั้งคำถามแรงเฉลยศึกถูกเชิดชูเป็นฮีโร่ดูแลอย่างดีแต่ทหารที่รบจริงบาดเจ็บจริงกลับไร้การเหลียวแลรักษาตามมีตามเกิดคุณคิดว่านี่คือการสร้างขวัญกำลังใจหรือการเมืองเกาะกระแสทหารคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ